เคยชินไงธรรมชาติของคนเนี่ยจะไม่พอใจในความเป็นปกติอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นว่าสิ่งไหนที่เป็นของเราจะไม่ค่อยทนุถนอมคนที่เป็นผัวเป็นเมียกันจะไม่ค่อยทนุถนอมกันจะไม่ค่อยเกรงใจกันเพราะว่านั่นคือสำคัญว่าเป็นของเราแล้วสังเกตดูดินะถ้าผู้หญิงเนี่ยนะประจำเดือนมาเนี่ยนะลงใส่ผู้ชายก็ หงุดหงิดจะหงุดหงิดจะอะไรก็ไม่รู้แต่เราสังเกตดูมันหงุดหงิดแต่กับเราแต่ทำไมกับเพื่อนมันไม่หงุดหงิดวะกับคนอื่นมันไม่หงุดหงิดน่ะก็จะให้เหตุผลว่าก็ระบายใส่นี่ได้ไงจะไประบายใส่คนอื่นได้ยังไงนั่นคือตรรกะเพี้ยนเข้าใจไหมคำว่าตรรกะเพี้ยนแทนที่จะทนุถนอมคนที่เรารักไว้กลับไปทำลายหัวจิตหัวใจคนที่เรารักมันเพี้ยนไหมล่ะตรรกะคนเขาอย่างผู้ชายเนี่ยถ้ารักผู้หญิงก็ทนไม่มีผู้ชายคนไหนชอบหรอกไม่มีเลยฟังไว้นะผู้หญิงที่เป็นเมน ไม่มีผู้ชายคนไหนชอบแต่ที่เขาทนเพราะเขารักเขาจึงยอมอดทนให้ระบายอารมณ์นั้นใส่มาจำไว้ให้ว่าโอ้ยเป็นโฮอร์โมนเนี่ยไปอ้างโฮอร์โมนแล้วทำไมไม่เป็นกับทุกคนล่ะโฮอร์โมนน่ะจริงไหมทำไมไม่เป็นกับทุกคนบางคนเรากลับควบคุมได้อย่างเช่นว่าคนอื่นอย่างเงี้ยเรากลับไม่ก้าวร้าวใส่เขาแต่กับคนที่เรารักเนี่ยคนที่เป็นของเราก้าวร้าวใส่เพราะเราคิดว่านั่นคือของตายไงเป็นอย่างนั้นว่าผู้ชายผู้หญิงเหมือนกันไม่ต่างกันกิเลสตัวเดียวกันนี่แหละที่ครูบาบอกว่าคนมักไม่เห็นค่าของสิ่งที่มีอยู่เหมือนกับแดดอย่างเงี้ยเราไม่เห็นค่ามันหรอกเรามักจะบ่นให้แดดเสมอเรามักจะบ่นว่าร้อนมักจะบ่นว่าร้อนเรามักจะบ่นให้แดดแต่ลองพระอาทิตย์ไม่ขึ้นสักวันดูสิจะเป็นยังไงล่ะสิ่งที่มีเรามองไม่เห็นค่าความเป็นมนุษย์ของเราเช่นกันเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่งเปิดยังเปิดเลยไม่ต้องรอ จงเป็นคนธรรมดาที่ตื่นรู้เป็นคนที่มีสติกำหนดรู้ความเป็นจริงของตนยากไหมถ้าเป็นอย่างนี้ยากไหมไม่ยากนะครูบาว่าไม่ยากเลยยอมรับความเป็นธรรมชาติของตนให้ได้โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานการไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่ใช่ธรรมชาติของเรานี่แล้วเอาธรรมชาติของเราไปเบียดเบียนคนอื่นอย่างนั้นก็ไม่ถูกต้องครูบาเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรู้ว่าอะไรเหมาะสมอะไรไม่เหมาะสมอะไรควรอะไรไม่ควรคงรู้แหละบางทีความอยากให้คนอื่นดี
จะทำให้คนอื่นเกลียดเราหลวงตาบอกว่าหากฉลาดจริงหากว่าเก่งจริงเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรให้ได้หลวงตาพูดกับครูบาคำนี้อยู่ที่บ้านของเปี้ยวนะที่กุมภาวาเพราะว่าฉลาดจริงเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรให้ได้อย่าสร้างมิตรให้เป็นศัตรู อย่าสร้างมิตรให้เป็นศัตรูนะจงเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรและรักษามิตรไว้อย่าให้กลายเป็นศัตรูนี่คือวิถีของผู้มีปัญญานะบางทีเราเอาถูกต้องว่าเราเอาถูกต้องว่าเราอยากให้คนอื่นถูกต้องแล้วก็ไปพูดใส่เขาไปบอกเขานั่นแหละแต่วิธีการบอกของเราอาจจะไม่เหมาะสมนะการบอกมันมีหลายวิธีมากบางคนใช้วิธีประชดประชันแต่ด้วยความหวังดีนะแต่ใช้วิธีประชดประชันบางคนใช้อย่างนั้นบางคนใช้วิธีตำหนิเนี่ยว่าตำหนิเพื่อก่อเขาว่ามันจะได้ก่อไหมล่ะมันจะเครียดให้กันก่อน มันจะได้โกรธกันก่อนที่จะก่อถ้าก่อโทสะนะจะใช่อยู่ ตำหนิเพื่อก่อโทสะก่อความเป็นศัตรูขึ้น มันต้องดูสถานการณ์คนไม่รู้จักกันไปตำหนิกันนี่ยากที่จะฟังกันได้นะเว้นแต่ว่าจะลงใจกันแล้วถึงจะคอยตำหนิกันได้พร้อมนะที่จะโดนเฆี่ยนโดนตีดีๆนะพากันดูดีๆความหวังดีของเราอาจจะเป็นยาพิษก็ได้วันนี้จะเปิดโอกาสให้ถามนะใครมีคำถามอะไรก็ถามมาในเวลาชั่วโมงที่กำหนดหากหมดชั่วโมงนี้ครูบาก็จะไม่ขอตอบคำถามใดๆทั้งนั้นมีไหมทำไมให้บักในดักท่องไหนถามมาเอาไม้ให้ยายหน่อยไปเราไม่มีหูทิพย์นะเราไม่ได้ยินนะเพราะฉะนั้นพูดให้ได้ยินเสียงดังๆนะครูบาไม่มีหูทิพย์ไม่เคยจับไมค์เลยจ้าครูบาครั้งแรกแต่เมื่อคืนครูบาบอกให้ดูลมให้กระแทกลมก็ดีขึ้นไม่หมุนมันไม่โยกอีกแต่ข้างในเต็มที่จะไปถึงที่บ่อนที่นอนก็ดูลมตลอดคืนเขาไม่ให้นอนเลยจ้ะถ้าเขากระแทกเขาแทงคอแทงอะไรข้างในแต่ไม่ให้หมุนเขาอยากหมุนเต็มที่แต่ก็คุมอารมณ์ดูลมกระแทกเอาที่ครูบาบอกแล้วก็ตีสามรู้สึกว่าจะไม่ไหวจะติจะแตกครูบาแบบโคตรเต็มที่ไม่รู้จะทำไงเรียกหลานให้มาประคองเข้าห้องน้ำแต่
แต่ไม่ปวดเท่าไหร่หรอกแต่เรียกหลานเอาเป็นตัวอ้างว่า มันสั่นเต็มที่อยู่ไม่ไหวมันเหมือนจะคุมสติไม่อยู่แล้วเจ้าท่านอาจารย์เป็นยังไงมั้งเจ้าคะ จิตหากเป็นสมาธินิวรณ์ไม่แทรกคำว่านิวรณ์หมายถึงความง่วงเหงาหาวนอนจะไม่มีความลังเลสงสัยความฟุ้งซ่านจะไม่มีถ้าจิตเป็นสมาธินะมันไม่นอนหรอกไม่หิวด้วยไม่ค่อยหิวเลยนะมันจะไม่อยากกินนั่นอยากกินนี่มันจะกินเฉพาะที่ร่างกายต้องการเท่านั้นคือจะกินตามที่ร่างกายหิวแต่จะไม่อยากกินนั่นอยากกินนี่นะที่ว่าไม่หิวนะคือไม่อยากกินนะไม่ง่วงบางที2 วัน 3 วันไม่หลับก็มีมันเป็นสมาธิใหม่ๆนะมันไม่ค่อยง่วงไม่ง่วงเลยแหละอิ่มรู้สึกจะอิ่มอยู่ตลอดเวลาเนี่ยรู้สึกจะอิ่มถ้าจิตเป็นสมาธินะแต่ดูลมมีช่วงหนึ่งครูบาก็จะทำไมมันเบาสบายสักพักใหญ่ก็มาอีกแล้วเจ้าค่ะอาการเบาสบายนั้นก็เป็นสภาวะหนึ่งของจิตนะเหมือนสภาวะของกายมีร้อนมีหนาวร่างกายจะรับรู้ได้ถึงความร้อนความหนาวนะความเหนื่อยความล้าความสบายจิตก็เช่นกันจิตจะรับรู้ถึงความวุ่นวายและความสงบนะเมื่อดูลมไปลมเริ่มละเอียดไปจิตก็จะละเอียดเช่นกันมันจึงรู้สึกเบาเรียกว่ากายเบาจิตเบานะเป็นกิริยาหนึ่งที่เกิดจากการปฏิบัตินะให้รู้จักมันเท่าที่มันเป็นอย่าได้ไปสำคัญว่ามันเป็นของดีหรือไม่ดีนะกลับมาสู่ฐานคือลมหายใจเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเนี่ยทำอย่างเงี้ยซ้ำๆทุกวันไปนะปฏิบัติซ้ำๆเหมือนเดิมนะจะเป็นสภาวะใดก็ตามกลับมาสู่ลมนะนี่แหละมันจะค่อยๆก่อกำลังของสติมากขึ้นนะจิตจะมีกำลังนะฝึกดูไปเรื่อยๆนะไม่เป็นหนึ่งขออนุญาตครูบานะครับสอบถามหน่อยครับผมเป็นคนเวลาดูลมเนี่ยสมมุติผมเวลาดูอะไรก็แล้วแต่ฟังเพลงดูหนังช้อปปิ้งลาซาด้าอะไรเงี้ยผมจะชำเลืองดูลมตลอดอย่างเงี้ยผมทำวิธีนี้ถูกต้องไหมครับอะไรนะเวลาผมจะทำอะไรแล้วแต่ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงช้อปปิ้งในแอปอะไรอย่างเงี้ยผมจะชำเลืองดูลมด้วยดูอย่างอื่นไปด้วยรู้ตัวแล้วมันก็รู้สึกไม่ได้คิดต่อด้วยอย่างเงี้ยผมทำถูกไหมครับแค่ดูเห็นขนาดนั้นแล้วก็จบอะไรอย่างเงี้ยฟังขนาดนั้นแล้วก็จบผมทำแบบนี้ถูกต้องไหมครับถูกนะทำไปเถอะครับแล้วผมมีคำถามหนึ่งครับคือผมเป็นคนไม่ชอบนั่งขัดสมาธิแล้วก็เอามือประสานแบบนั่งสมาธิแบบมีท่าครับผมรู้สึกผมอึดอัดนะครับแล้วก็ผมมีความคิดว่าไม่รู้จะผ่านเวทนาอย่างนั้นทำไมเพราะว่าเราก็มีทุกข์กันอยู่แล้วโดยปกติผมคิดแบบนี้ถูกต้องไหมครับมันไม่ได้เกี่ยวกับกิริยาหรือท่าทางใดๆคำว่าปฏิบัติหรือเรียกว่าสมาธิไม่ได้เกี่ยวกับการนั่งหลับตาหรือนั่งขัดสมาธินะแต่เมื่อใดก็ตามมีสติกำหนดรู้ซึ่งลมเข้าลมออกนั่นเรียกว่าเป็นการฝึกปฏิบัติอย่างแท้จริงนะจะยืนเดินนั่งนอนจะอยู่
อิริยาบถใดๆก็ตามนะเป็นผู้กำหนดรู้สึกตัวอยู่นะกำหนดรู้ซึ่งกิริยาอาการต่างๆอยู่กำหนดรู้ซึ่งลมหายใจอยู่นั่นเรียกว่าความเพียรนะไม่ได้เกี่ยวกับการนั่งหรือจะยืนจะเดินจะนอนนะอิริยาบถสม่ำเสมอนะเวลาเราปฏิบัติเราควรมีอิริยาบถสม่ำเสมอคำว่าอิริยาบถสม่ำเสมอไม่ได้หมายความว่านั่ง2 ชั่วโมงเดิน2 ชั่วโมงยืน2 ชั่วโมงนอน2 ชั่วโมงเท่าๆกันแบ่งเวลาเท่าๆกันไม่ใช่อย่างนั้นอย่าได้เข้าใจไปอย่างนั้นคำว่าอิริยาบถสม่ำเสมอความหมายคำว่าอิริยาบถสม่ำเสมอหมายถึงว่าจะอยู่อิริยาบถใดๆก็ตามหากมีสติกำหนดรู้ซึ่งลมเข้าลมออกอยู่นั่นแหละเรียกว่าความสม่ำเสมอนะเข้าใจไหมไม่ได้แบ่งเวลาว่านั่ง2 ชั่วโมงเดิน2 ชั่วโมงยืน2 ชั่วโมงเท่ากันอย่างนั้นไม่ใช่นะยังไกลไปนะจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนมีสติกำหนดรู้ซึ่งลมเข้าลมออกอยู่นั่นแหละเรียกว่าอิริยาบถสม่ำเสมอไม่ว่าจะอยู่ท่าใดๆก็มีสติกำหนดรู้ซึ่งอานาปานสติอยู่ตลอดเวลานี่ถือว่าเป็นผู้เพียรในการประพฤติปฏิบัตินะจะนอนติดเตียงอยู่ป่วยติดเตียงนอนอยู่ดูลมก็ได้นะจะชอบเดินก็เดินชอบนั่งก็นั่งชอบหลับตาก็หลับชอบลืมตาก็ลืมนะชอบทำการทำงานไปทำงานไปด้วยดูลมไปด้วยดูลมนี่หมายถึงนะเมื่อรู้สิ่งข้างนอกก็กลับมาสู่ลมเมื่อรู้สิ่งข้างนอกก็กลับมาสู่ลมเมื่อรู้สิ่งข้างนอกก็กลับมาสู่ลมเนี่ยทำอย่างเงี้ยซ้ำๆอย่างเงี้ยขออีก1 คำถามครับเวลาทุกวันเนี้ยผมฟังเพลงอ่ะผมฟังแล้วไม่มันแล้วครับผมเป็นคนชอบฟังเพลงหนักๆเมทัลอะไรพวกนี้แต่ผมฟังแล้วไม่มันแล้วครับไม่เพราะแล้วด้วยมันด้านแล้วครับมันดูหนังก็ไม่สนุกถูกต้องครับผมเล่นดนตรีผมก็ไม่สนุกไม่สนุกไม่สนุกสักอย่างใช่พยายามปรุงให้มันสนุกมันน้อยลงมันต้องเรียกว่าน้อยลงพยายามครับนะพยายามให้มันสนุกมันก็ไม่สนุกหรอกครับเมื่อไหร่ก็ตามมันกำหนดมันสู่ลมหายใจปุ๊บความสนุกพังหมดเลยหายไปเลยครับตัวครูบาเองเป็นคนที่ชอบดูหนังนะชอบดูหนังชอบเล่นเกมชอบอะไรพอปฏิบัติปุ๊บไม่เคยฟังเพลงอีกเลยไม่เคยไปดูหนังอีกเลยพี่ชวนไปดูหนังปกติหนังมานี่ต้องเข้าไปดูในโรงนะเลิกงานปุ๊บไปแล้วก็จองตั๋วไว้แล้วไปดูหนังกันเราไม่ไปเลยมันไม่เอาเลยเพลงก็ไม่ฟังมันไม่สนุกอีกเลยนะไม่มีอะไรสนุกแม้แต่นอนอยู่กับคู่รักของตนเองเมื่อไหร่ก็ตามกำหนดดูลมปั๊บนี่หมดแล้วได้เลิกกันเลยได้เลิกทำเลยละนะคือหมดเลยนะมันทำลายความเพลินสติตัวนี้จะทำลายความเพลินทำลายความสนุกเพราะจิตมันตั้งอยู่กับปัจจุบันไม่มีอะไรสนุกไม่มีอะไรทุกข์ไม่มีอะไรสุขถ้ามันมาอยู่กับปัจจุบันได้อยู่กับลมหายใจได้นะมันไม่สนุกอีกต่อไปมันเป็นอย่างนั้นนะให้รู้ไปเลยว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราไม่ได้ปล่อยจิตไหลไปกับสิ่งเหล่านั้นไงพอกลับมาอยู่กับลมเนี่ยโอ้ยมันพอใจที่อยู่กับลมมันไม่ได้ไปสนใจหรอกจะฟังเพลงจะดูหนังไม่ได้สนใจเลยเนี่ยมันจะขนขวายแต่ประโยชน์หากมันจะฟังก็ฟังแต่เทศทีนี้นะมันไม่ฟังแล้วเพลงมันจะเปิดแต่เทศฟังอยากแต่ฟังแต่เทศนะมันจะเริ่มขนขวายเอาประโยชน์มันจะเอ็นเอียงเขาเรียกว่าจิตจะเอ็นเอียงไปทางคุณธรรมทางธรรมะสิ่งไหนที่จะเป็นประโยชน์มันจะเอ็นเอียงไปทางนั้นนะมันจะโน้มไปทางนั้นเลยตัวครูบาก็ผ่านมาอย่างนั้นแหละเป็นเหมือนกันเราก็ผ่านอย่างนั้นมาเหมือนกันนู่นเห็นข้างหลังจะถามใครส่งไม้ต่อหน่อย
ขออนุญาตครูบานะคะ พอดีมาวัดบ่อน้ำพระอินทร์ครั้งแรกค่ะ ก็อยากนำไปปฏิบัติที่บ้านด้วย คืออยากรู้ว่าเวลาเอาลมเข้ากับลมออก มันเหมือนคล้ายๆว่าที่จมูกมันมีสันอยู่ตรงนี้ มันมาคาอยู่ตรงนี้อะค่ะ แล้วก็ออกก็ออกอยู่แค่นี้ หรือบางครั้งก็เข้าตรงสันเสร็จ แล้วก็มาพองที่ท้อง แล้วหายใจออกก็ท้องยุบแต่ว่าตรงนี้ไม่เหลืออยู่ ก็เลยวิธีการทำแบบไหนเจ้าคะค่ะ สติหมายถึงการระลึกรู้ เราไม่ได้ปฏิบัติเอาลมหายใจ แต่เราอาศัยลมหายใจเพื่อฝึกสติ เพราะฉะนั้นลมจะเป็นอย่างไรนั่นไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือเรารู้ว่าลมเป็นอย่างนั้นครูบาจะไม่บอกว่าต้องทำลมอย่างนั้นทำลมอย่างนี้ครูบาไม่บอกอย่างนั้นครูบาจะบอกว่าให้กำหนดรู้ลมเท่าที่ลมมันเป็นนะให้กำหนดรู้ลมเท่าที่ลมมันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกเอาลมหายใจฟังไว้ให้ดีเราดูลมก็จริงอยู่นะแต่เราไม่ได้เอาลมนะเหมือนเราออกกำลังกายเนี่ยเราวิ่งนะเราไม่ได้เอาวิ่งแต่เราอาศัยวิ่งเพื่อให้เกิดกำลังอาศัยการวิ่งเพื่อให้มีกำลังกายที่มีร่างกายที่แข็งแรงเราต้องการความแข็งแรงต้องการสุขภาพดีเราจึงต้องวิ่งแต่เราไม่ได้เอาวิ่งนี่ก็เหมือนกันนะเราต้องการสติให้มีกำลังกับจิตให้จิตมีกำลังของสติแต่มันจำเป็นต้องอาศัยลมหายใจแต่เราไม่ได้ปฏิบัติเอาลมหายใจเพราะฉะนั้นลมมันจะเป็นอย่างไรหากกำหนดรู้ซึ่งว่าลมมันเป็นอย่างนั้นนั่นถือว่าเป็นผู้มีสตินะอย่าไปสงสัยว่าควรวางลมอย่างไรควรทำลมอย่างไรให้เราค้นหาว่าลมมันเป็นอย่างไรลมสั้นก็รู้ลมยาวก็รู้ลมหยาบก็รู้ลมละเอียดก็รู้ความรู้อยู่ที่ปลายจมูกก็รู้ความรู้อยู่ที่อุณาโลมก็รู้ความรู้อยู่ที่คอก็รู้อยู่ที่อกก็รู้อยู่ที่ท้องก็รู้สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสติเห็นไหมไม่ได้ต้องกำหนดว่าต้องเอาความรู้มารู้ที่ปลายจมูกเท่านั้นหากมันอยู่ที่ปลายจมูกได้ก็ให้มันอยู่ที่ปลายจมูกหากมันอยู่ที่ท้องได้ก็ให้มันอยู่ที่ท้องหากมันอยู่ที่หน้าอกได้ก็ให้มันอยู่ที่หน้าอกนะหากมันไม่สามารถอยู่ที่ไหนได้มันจะเคลื่อนตามลมก็ให้มันเคลื่อนตามลมนะความรู้จะเคลื่อนเข้าว่าลมเข้ามาถึงนี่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 ก็ให้มันรู้ตามสิ่งที่มันปรากฏนั้นแล้วมันก็เคลื่อนออกไปอย่างนี้งี้จนออกไปถึงนี้ก็ให้มันรู้เท่าที่มันเป็นอยู่อย่างนั้นนะเดี๋ยวมันจะค่อยๆหาที่ของมันนะแต่ละคนไม่เหมือนกันเห็นไหมบางคนก็อยู่ที่ปลายจมูกนะบางคนก็อยู่ที่อุณาโลมไงบางคนก็อยู่ที่กระหม่อมบางคนก็อยู่ที่อกบางคนก็อยู่ที่ท้องนะบางคนก็รู้สึกซ่านไปทั่วตัวไม่เหมือนกันหรอกนะแล้วก็ไม่มีผิดสักที่หากมีสติกำหนดรู้สิ่งนั้นอยู่พอจิตมันเริ่มสงบมันจะหยุดเคลื่อนจิตจะตะล่อมเข้ามาสู่จุดเดียวทีนี้บางทีก็อยู่ที่หน้าอกละลมจะกระปิดกระปอยอยู่หน้าอกเนี่ยปั๊บแบบอยู่หน้าอกบางทีก็อยู่ที่ปลายจมูกนี่ปั๊บแบบอยู่ที่ปลายจมูกบางทีก็อยู่ที่สะดือปั๊บแบบอยู่ที่สะดือเหมือนหายใจทางสะดือนี่แหละไม่ได้หายใจทางจมูกนะมันเป็นลักษณะอย่างนั้นมันจะเป็นไปตามเหตุของมันเพราะฉะนั้นครูบาจะไม่บอกว่าต้องวางความรู้ไว้ที่ไหน
นะแต่ให้กำหนดรู้ลมหายใจเท่าที่ลมมันเป็นนะรู้ลมเท่าที่ลมมันเป็นอย่าไปสนว่าอุ้ยอย่าไปกังวลว่าไอ้วางไว้ตรงนี้จะผิดนะวางไว้ตรงนี้ไม่ถูกอย่างเงี้ยหากมีสติกำหนดรู้อยู่นั่นมันถูกทั้งหมดเพราะสติหมายถึงการระลึกรู้หากเราเข้าใจความหมายของสติเราจะปฏิบัติธรรมได้ง่ายนะเราจะปฏิบัติธรรมได้ง่ายสติไหนใครรู้ว่าสติคืออะไรยกมือขึ้นยกเลยไหนใครไม่รู้ว่าสติคืออะไรยกมือขึ้นไหนใครไม่แน่ใจเลยว่าสติคืออะไรยกมือขึ้นเชื่อไหมว่าคนที่รู้จักตัวเองเป็นอย่างนี้อยู่นั่นคือผู้มีสติทั้งหมดเนี่ยคือผู้มีสติทั้งหมดคนที่รู้ว่าสติเป็นอย่างไรก็คือผู้มีสติคนที่ไม่รู้เลยว่าสติเป็นอย่างไรก็คือผู้มีสติคนที่ไม่แน่ใจว่าสติเป็นอย่างไรก็คือผู้มีสติการกำหนดรู้ซึ่งความรู้ที่ตนมีการกำหนดรู้ซึ่งว่าตนไม่รู้การกำหนดรู้ซึ่งว่าตนไม่แน่ใจนั่นคือผู้มีสติทั้งหมดเห็นไหมว่าสติคืออะไรนั่นแหละคือสติเข้าใจหรือยังไม่ใช่ว่าสติต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ที่เราอธิบายได้แม้แต่ตัวเองไม่รู้เลยว่าตัวเองไม่แน่ใจเลยว่าสติคืออะไรนั่นแหละคือผู้มีสติเพราะเรารู้ว่าตนเองเป็นอย่างนั้นเรารู้ว่าเราไม่แน่ใจเรารู้ว่าเราไม่รู้การกำหนดรู้ความจริงตามความเป็นจริงของตนคือผู้ที่มีสตินะลมก็เช่นกันการกำหนดรู้ซึ่งลมว่ามันเป็นอย่างไรตามความเป็นจริงที่มันปรากฏนั่นแหละคือผู้มีสติแม้แต่ลมหายไปลมไม่มีก็มีความรู้เด่นอยู่มีความระลึกรู้อยู่ว่าลมมันไม่มีนั่นก็คือสติไม่ได้ขาดสติอุปาถึงบอกว่าเราไม่ได้ปฏิบัติเอาลมเห็นไหมเมื่อลมมันหายแล้วรู้ชัดว่าลมมันหายลมมันไม่มีแสดงว่าสตินั้นเด่นอยู่เนี่ยบางคนนี่ลมหายปั๊บนี่พอรู้ว่าตัวเองลมไม่มีกลัวตายเลยรีบหายใจอย่างเร็วเลยเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ยกลัวตายไงสัญญามันเข้ามาเลยว่าถ้าไม่หายใจนี่ตายแน่มันจะพยายามหายใจเลยจริงๆเนี่ยการไม่รู้นะคือลมมันไม่หายใจเนี่ยแล้วเรารู้อยู่ว่ามันไม่หายใจนั่นแหละคือมีสติเห็นไหมว่าเราไม่ได้ภาวนาเอาลมเลยแต่เราอาศัยลมนั้นพัฒนาผู้รู้นี้ให้มีกำลังมันจะลมมันจะละเอียดไปเรื่อยจนแบบไม่ได้กำหนดรู้ลมตรงนี้แล้วนะเราฝึกใหม่ๆเราจะกำหนดรู้ลมตรงนี้ทีนี้พอมันเข้าถึงสภาวะลมชั้นในนะลมที่มันแทรกอยู่ทุกอนูกายที่มันแทรกอยู่ทุกที่เลยแม้แต่รูขุมขนของเราเนี่ยก็สามารถหายใจได้ทุกอนูรูขุมขนลมมันจะแทรกเข้าทุกอนูลมมันจะอยู่ทั่วสภาวะสกลกายเราทุกเซลล์ล้วนมีธาตุทั้งหมดเมื่อสติมีกำลังมากขึ้นความละเอียดของจิตก็จะมากขึ้นก็จะเห็นสภาวะภายในจะรู้สึกตัวทั่วพร้อมจะรู้สึกลมนี่ซ่านไปทั่วตัวจะกำหนดรู้สภาวะที่มันซ่านไปทั่วสกลกายได้เลยคือไม่ได้ดูลมตรงนี้แหละจะเป็นความรู้สึกเด่นอยู่ภายในนะที่เรียกว่าพลังงานเป็นความรู้สึกเด่นอยู่ข้างในนี่ไม่รู้จะพูดคำไหนเว้ยน่าจะใช้คำว่ารู้สึกอยู่ภายในเด่นอยู่ภายในนี่นั่นคือผู้ที่มีกำลังของสติมากมันจะเด่นมันจะ
มันจะมีเหมือนอะไรที่มันเคลื่อนอยู่ตลอดอยู่ภายในนี้นะเพราะอะไรเพราะสติกำหนดรู้ซึ่งรูปและนามอยู่ภายในใหม่ๆเนี่ยคนที่ไม่เข้าใจก็จะเกิดกลัวมีตัณหาคืออยากหายไม่อยากเป็นอย่างนี้มันจะเหมือนมีอะไรเสียดแทงทิ่มแทงอยู่นะเห็นยายเป็นไหมมันเหมือนมีอะไรคอยแทงเสียดแทงอยู่นะยิ่งเราตั้งใจดูเท่าไหร่นี่มันเหมือนถ้าเป็นแมลงเป็นมดนี่ก็ไต่เต็มตัวไปหมดนั่งสมาธิอยู่นี่ไม่รู้อะไรมาไต่ยุบยุบยิบยิบเต็มไปหมดอะมันเป็นอย่างนั้นพอมาดูก็ไม่มีอะไรมันมุดเข้าจมูกก็มีมันมุดดูสารพัดมันไต่อยากจะเกาอยากคือมันจะพยายามให้เราเลิกทำมันจะยุบยุบยิบยิบไปหมดทั้งตัวนะจะเป็นในลักษณะอย่างนั้นแต่เรากำหนดรู้สิ่งนั้นที่มันเป็นอยู่ภายในนี่แหละคือสติมันมีกำลังมันจะเห็นอากับกิริยาที่มันทำงานเห็นขันทำงานนะแต่ว่าปัญญายังไม่รู้ยังไม่ตื่นนะตัณหาก็เลยทำงานได้อย่างสบายเหมือนกันนะอยากจะหายทีนี้ก็นึกว่าตัวเองป่วยคนประเภทนี้จะว่าตัวเองป่วยไปหาหมอพอไปหาหมอปุ๊บหมอก็บอกไม่ได้เป็นอะไรนะนี่ก็ไปหาหมอผี เพราะว่าไปหาหมอแพทย์ปัจจุบันแล้วหมอวินิจฉัยว่าไม่ได้ป่วยนะทีนี้ก็จะไปหาหมอผีไปนั่นไปนี่ก็คิดไปปรุงแต่งไปว่าถูกของเข้าบ้างเป็นนั่นเป็นนี่บ้างนะที่จริงมันเป็นเพียงแค่สภาวะของกายเท่านั้นนะให้รู้ไว้เลยนะมีอีกไหมคำถามมีอีกไหมพี่น็อตถามมาดูลมดูลมเขาเรียกว่าดูกายเห็นจิตเข้าใจคำนี้ไหมที่หลวงปู่ดุลท่านพูดดูกายเห็นจิตถ้าไม่ได้บอกไปดูจิตนะท่านบอกดูกายจะเห็นจิตทำไมว่าอย่างนั้นกายเบาจะเห็นความละเอียดของจิตจิตก็จะเบากายรู้สึกเวทนาลุมเล้าจิตก็จะรู้สึกถูกเวทนานั้นลุมเล้าเช่นกันร่างกายหิวจิตรู้สึกความกังวลมีความกังวลมีความหิวเห็นจะเป็นทุกข์ขึ้นมาก็ไปสังเกตดูเถอะดูกายน่าจะเห็นจิตท่านไม่ได้บอกไปดูจิตนะเนี่ยหลวงปู่ดุลท่านบอกว่าดูกายเห็นจิตท่านไม่ได้บอกให้เราไปดูจิตนะแต่เราจะพยายามไปดูจิตไงฮะที่จริงดูกายนั่นแหละมันเห็นจิตเลยดูลมเดียวนั่นแหละจะเห็นทั้งหมดของสติปัฏฐานสี่เพียงแค่ในลมหายใจเดียวสติปัฏฐานสี่แจ้งอยู่ในลมหายใจเดียวนั่นแหละไม่ได้ไปดูอย่างอื่นนะลมหนักลมหยาบลมหนักเนี่ยจิตไม่ผ่อนคลายจิตไม่เบาไม่สบายก็เห็นเลยเห็นเป็นที่มันพ่วงกันอยู่เพราะจิตกับกายนี่มันพ่วงกันอยู่มันทำงานร่วมกันดูกายนั่นแหละจึงเห็นจิตขอโอกาสครับไปดูลมให้มันได้ทุกลมหายใจครูบาจะได้คำตอบคำว่าจิตตั้งมั่นนะผมไม่สามารถอธิบายคำว่าจิตตั้งมั่นให้ฟังได้แต่เมื่อใดก็ตามครูบาสามารถกำหนดรู้ซึ่งลมเข้าลมออกได้ตลอดเวลาอย่างต่อเนื่องครูบาจะรู้ชัดว่าความตั้งมั่นของจิตที่มันไม่ไหลไปกับสิ่งต่างๆเป็นอย่างไรไม่ไหลไปกับความฟุ้งซ่านไม่ไหลไปกับความนึกคิดปรุงแต่งไม่ไหลไปกับอากับกิริยาต่างๆไม่ไหลไปกับอารมณ์ต่างๆนะจะเห็นเลยว่าจิตตั้งมั่นเป็นอย่างไรคำตอบมันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงการปฏิบัติเลยนะคำตอบครับคำถามครับจากคุณตีครับผมคำว่าปฏิบัติไปแล้วเกิดความสงบแม้เพียง
ชั่วช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นมีอานิสงส์มากเป็นอานิสงส์ด้านใดครับ เราจะเข้าใจเราเคยได้ยินพระพุทธองค์ตรัสว่าทานนะกับพระพุทธองค์เนี่ยให้พระพุทธเจ้าเป็นผู้รับทักษิณาทาน คือเป็นผู้รับของที่นำมาถวายตลอด100 ปีท่านบอกว่าก็ไม่สู้รักษาศีลบอกเลยก็ไม่สู้การรักษาศีลเห็นไหมท่านบอกว่าการรักษาศีลตลอด100 ปีก็ไม่สู้จิตสงบเพียงเล็กน้อยนะถ้าหมายเอาถึงบุญนะหมายเอาถึงบุญเขาถามว่าจิตสงบนี้มีอานิสงส์มีบุญนะที่มากกว่าสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรถูกไหมนะมีอานิสงส์อย่างไรอย่างนี้เหรอมันทุกด้านนะคำว่าอานิสงส์นะหมายถึงประโยชน์เมื่อจิตสงบย่อมเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลนะอานิสงส์หมายถึงประโยชน์จิตสงบเนี่ยสิ่งใดที่เป็นประโยชน์ล้วนรวมอยู่ในจิตนั้นรวมอยู่ในความสงบนั้นมันจึงเป็นอานิสงส์ทุกด้านนะที่เป็นด้านดีๆนะหรือพูดง่ายๆเป็นพลังงานบวกหากหมายเอาบุญกุศลนะจากการที่เราทานคนที่มีความสงบนั้นจึงมีบุญกุศลมากนะถ้าหมายเอาบุญกุศลนะคนที่มีจิตสงบนี่จึงเป็นผู้ที่มีบุญกุศลมากนะถ้าเปรียบอย่างสมบัติก็แสดงว่าผู้นั้นเป็นผู้ที่มีสมบัติมากนะใช่เพราะจิตมันสงบนะมันรวมเอากุศลทั้งมวลไงสงบมันไม่มีทางสร้างภัยให้ตัวเองได้นะถ้าจิตมันสงบมันจะมีอานิสงส์มากนะกิเลสนี่แทรกไม่ได้หรอกถ้าจิตสงบนะถ้าจิตมันสงบอยู่ชั่วขณะหนึ่งกิเลสนี่แทรกไม่ได้ความเล่าร้อนความไม่สบายใจนี่แทรกไม่ได้เลยนะจิตมันสงบจากกิเลสเข้าใจไหมคำว่าสงบจากกิเลสคือไม่มีกิเลสเข้าแทรกณขณะนั้นนะมันจึงมีอานิสงส์มากมายครูบาแล้วถ้ามันสงบได้ตลอดเหรอครับสงบนะมันมี2 นัยยะผู้ที่สงบได้ตลอดคือผู้ที่สงบจากความสงบเท่านั้นแต่ผู้ที่อยู่ในความสงบไม่มีทางสงบได้ตลอดหรอกอาจจะฟังยากหน่อยผู้ที่สงบอย่างแท้จริงคือสงบจากความสงบและความไม่สงบนั่นหมายความว่าแม้แต่ไม่สงบนะแม้แต่ไม่สงบมันก็คือความสงบจะมีเฉพาะในพระอริยเจ้าชั้นสูงเท่านั้นหรือเรียกว่าพระอรหันต์งั้นอานิสงส์ก็มหาศาลกว่าแค่ลัดนิ้วมือใช่ไหมครับใช่มันก็ที่สุดแล้วนะแต่หากสงบแบบที่เราเข้าใจคือสงบในฌานในสมาธิอันนี้ไม่แน่นอนไม่สามารถสงบได้ตลอดเพราะความสงบชนิดนี้ไม่เที่ยงนะความสงบที่เราไปนั่งภาวนาได้ฌานได้สมาธินะเข้าไปถึงความสงบความว่างสิ่งเหล่านี้ไม่แน่นอนสงบประเดี๋ยวประดาวเท่านั้นไม่สามารถที่จะสงบได้ตลอดความสงบที่แท้จริงคือสงบจากตัณหาคือความอยากสงบและความอยากให้อยากออกจากความไม่สงบนั้นนั่นแหละสงบจากความสงบและความไม่สงบนั้นจึงเป็นความสงบที่แท้จริง
ครับคำถามจากคุณขาวมณีรัตน์ครับอ่า ลางสังหรณ์บางคนแม่นลางสังหรณ์มีจริงไหมครับกับทั้งที่ไม่ได้ปฏิบัติ มีจริงนะธรรมชาติของจิตเรามันมีกำลังอยู่แล้ว แต่จะมีมากมีน้อยต่างกันสิ่งที่เราไม่สามารถอย่างรู้ความรู้ของจิตได้เราจะบอกว่าบังเอิญยกตัวอย่างเช่นฟังให้ดีนะต่อให้ไม่ปฏิบัติคนเหล่านี้ก็มีนะยกตัวอย่างเช่นเราไม่เคยนึกถึงคนนี้เลยมีเพื่อนคนหนึ่งที่เราไม่เคยนึกถึงเลยไม่เคยพูดถึงด้วยอยู่ดีๆเรานึกถึงแล้วเราพูดถึงพูดง่ายๆคือพูดถึงเขานินทาเขาสักพักหนึ่งโผล่มาแล้วเราก็หุยตายยากว่ะเข้าใจไหมทั้งที่เราไม่เคยพูดถึงเขาเลยนะแต่อยู่ดีเราก็พูดถึงเราก็คิดว่าบังเอิญแต่ความเป็นจริงสภาวะจิตภายในเนี่ยมันออกไปรู้แล้วคือมันรู้แล้วว่าใครจะมามันไปรู้ล่วงหน้าแล้วเมื่อจิตมีกำลังชั่วขณะหนึ่งโดยไม่มีเจตนาพวกนี้ไม่มีเจตนาเห็นไหมคือไม่ได้ตั้งใจที่ออกไปรู้มันไปรู้เองแต่ด้วยเราไม่เข้าใจเราจึงคิดว่ามันบังเอิญแต่จิตโดยธรรมชาติจิตมันออกไปรู้เองเลยปั๊บมันรู้แล้วว่าเขาจะมามันถึงกล่าวถึงเขาพูดถึงเขาโดยที่ไม่มีเจตนาไม่ได้ตั้งใจเลยมีบางช่วงขณะบางขณะเท่านั้นเห็นไหมว่าจิตเรามันมีกำลังอยู่แล้วแต่เราไม่ได้ฝึกให้มันมีกำลังอย่างมากที่มันจะสามารถเป็นโดยธรรมชาติของมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะลางบอกเหตุก็เช่นกันจิตจะไปกำหนดรู้สิ่งนี้แหละเขาเรียกว่ารู้อนาคตอะไรนะภาษาบาลีนะอะไรก็ไม่รู้ไอ้ตังสยานสักอย่างนี่แหละอนาคตังสยานอะไรสักอย่างนี่แหละครูบาก็ลืมภาษาบาลีเมื่อก่อนเคยจำได้อยู่นี่ก็ลืมไปแล้วหรือพูดภาษาบ้านๆนะสามารถอย่างรู้อนาคตได้ชั่วขณะโดยไม่มีเจตนามันเป็นโดยคุณสมบัติของจิตเห็นไหมว่าไม่ปฏิบัติก็เป็นนั่งอยู่เนี่ยเป็นหมดทุกคนมีเหตุการณ์นี้มีประสบการณ์นี้ถูกไหมทุกคนมีประสบการณ์นี้หมดเลยบางทีนี่นอนฝันเห็นหวยเห็นไหมนอนฝันว่ามีคนมาบอกหวยปุ๊บไปซื้อถูกเห็นไหมมันไปรู้ได้ยังไงว่าหวยจะออกตัวนั้นบางทีมันก็รู้อนาคตนะช่วงระยะสั้นๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยใจมันจดจ้องจดจ่อไปอย่างนั้นทีนี้มันไม่ได้นานนะมันหมดกำลังนะมันหมดกำลังเป็นนะจิตเนี่ยทีนี้จิตมันจ้องจ่อจะเอาหวยไงมันก็มีกำลังของมันนะจิตชนิดนี้ก็มีกำลังแล้วมันก็จะเอาแต่หวยมันจะไปนอนเอาแต่หวยทีนี้พอมันหมดกำลังปุ๊บมันจะกลายเป็นการปรุงแต่งหลอกขึ้นมาไม่ได้เห็นจริงละทีนี้มันจะหลอกลวงขึ้นมาทีนี้แบบโดนกินแหละทีนี้ครูบาเคยเห็นหวยบ้างไหมครับช่วงปฏิบัติเราบอกเลยช่วงเราทำสมถะหนักๆนี่นะเขียนใส่กระดานบอร์ดลงงานไว้จนพนักงานไม่ทำงานมันถูกหวยเยอะแม่เป้าไม่เคยซื้อหวยนะจนต้องซื้อตามโยมแม่นะไม่เคยซื้อหวยเลยคือมันออกบ่อยเลยจนซื้อตามเราเขียนไว้ได้2 ตัว 3 ตัวห้ามกลับด้วยห้ามกลับเลยอย่าไปกลับให้มันเสียเงินซื้อแค่นั้นพอถูก5 งวดติด5 งวดติดป้านั้นจบด็อกเตอร์เป็นด็อกเตอร์เอาพวงมาลัยมาไหว้เราเป็นอาจารย์ชายคิดดูว่าเอาพวงมาลัยเอาพวงดอกไม้มาไหว้เราเป็นอาจารย์มันจะขนาดไหนนะป้าเรียกเราอาจารย์ชายนะช่วงเราทำสมถะหนักๆแต่มันมีตะกิเลสเต็มหัวใจเลยครูบาไม่ซื้อก็จริงอยู่เพราะว่าตัวเองถือศีลไงแต่มันเป็นศีลภายนอก
เข้าใจว่าตัวเองถือศีลจึงไม่ซื้อหวย ไม่ซื้อเลย แต่ใจเนี่ยมันพะวงว่ามันจะถูกไหมมันเมานะเวลาใกล้หวยจะออกเนี่ยมันจะจ่อแล้วมันจะถูกไหมลุ้นว่าตัวเองจะวิเศษจริงไหมพอมันถูกซ้ำๆสำคัญตนว่าตนนี้มีฤทธิ์มีวิเศษเลยแหละตอนนั้นนะอุ้ยออกนั่งสมาธินี่เห็นหมดแล้วใครทำอะไรอยู่มันออกขนาดนั้นนะกำหนดจิตออกไปดูนี่นะเขากำลังทำอะไรอยู่บริเวณโรงงานนี่เห็นหมดพี่สาวพี่สะใภ้ลงมาจากบ้านเรานั่งอยู่ในห้องพระไม่มองไม่เห็นอะไรหรอกเรานั่งหลับตานั่งสมาธิอยู่ประมาณช่วงตี 4 ตี 5เนี่ยนะแล้วกำหนดจิตส่งออกไปดูนะว่าเขามีใครทำอะไรอยู่บ้างเห็นพี่สาวนี่ใส่ชุดสีนี้ลงมาให้อาหารแมวแล้วก็ไปขอนแก่นเป๊ะเลยเหมือนเรามีกล้องวงจรปิดเห็นมันบ้าเลยนะตอนนั้นน่ะเนี่ยนี่กำลังของสมถะแต่มันไม่ได้ใช่ธรรมะนะมันคนละอย่างกันเลยนะไม่ใช่ธรรมะนะกำหนดรู้อยากดูใครดูได้หมดอ่ะนั่นเขาเรียกว่าตาทิพย์นะกำหนดไปดูที่ไหนก็เห็นหมดอ่ะนะทีนี้มันก็สงสัยว่าจะจริงหรือไม่จริงจนกว่าจะถูกพิสูจน์ต้องไปถามว่ามีเหตุการณ์นี้จริงไหมอย่างนี้จริงไหมต้องไปถามเอานะพอมันตรงกันปุ๊บถึงนะสงสัยมันจริงแหละนะงวดที่ 6นี่6 ตัวโอ้ยวุ่นวายตายหาเลยตอนนั้นโทรซื้อลอตเตอรี่นะโทรไปบอกให้ซื้อลอตเตอรี่กันคือบ้าแล้วตอนนั้นนะคือมันถูกมาเยอะแล้วไง6 ตัวมันหมุนให้ดูเลยใส่ชุดสีฟ้าหมุนวงล้อนั่งมันคือการปรุงแต่งเชื่อไหมว่าไม่ถูกสักตัวเลยไม่ถูกสักตัวเลยมันไม่ได้เป็นสมาธิแล้วตอนนั้นน่ะมันเป็นสังขารเลยคือจินตนาการเอาเลยมันหลอกมันลวงเลยมันบ้านั้นครูบาเนี่ยบ้าเลยตั้งแต่วันนั้นมาเลิกปฏิบัติเอาอะไรกันแน่เราหาอะไรอยู่เปลี่ยนวิธีใหม่ไม่ดูมันจะไปร่องนั้นแหละมันเคยเดินไปก็ไม่ดูกลับมาสู่ลมมันเห็นก็กลับมาสู่ลมมันเห็นปุ๊บกลับมาสู่ลมฝึกอยู่เงี้ยไม่ให้มันออกไปดูคือไม่ให้จิตออกไปมันหมดกำลังก็ส่งจิตไปอย่างนั้นหมดกำลังพูดเรื่องนี้พูดอะไรไม่เต็มปากนะเว้นแต่ว่ามันไม่มีกล้องมาจ่ออย่างนี้นะเพราะว่านี่มันพูดออกไปกว้างมากมันไม่ใช่เฉพาะบุคคลนะไม่ใช่เฉพาะจำพวกนะแต่นี่มันกว้างบางทีบางคนยังไม่มีประสบการณ์นี้ก็จะกล่าวตู่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงพูดได้ไม่เต็มปากนะแต่ว่ามันมีอยู่จริงคนที่มีประสบการณ์เดียวกันไม่มีค้านแน่นอนเฉพาะที่ครูบาบอกว่าทุกคนเรื่องอะไรนะเรื่องนินทาคนนี้แล้วเขาโผล่มานะเนี่ยแค่คิดถึงปุ๊บเขาโทรไปอย่างเงี้ยเคยไหมคิดถึงเรากำลังนึกถึงคนนี้อยู่ดีๆเขาโทรมาเพราะอะไรเพราะว่าจิตมันสื่อกันได้แต่มันไม่รู้ตัวไงมันไม่รู้คือเราจะเอาความคิดเนี่ยภพของความคิดไม่สามารถอย่างถึงภพของจิตได้ไม่มีทางนะนี่เนี่ยถ้าเข้าไปถึงตัวนั้นเราจะเข้าใจเราจะไม่มีทางเข้าใจเรื่องนี้นะวันนี้ก็สมควรเก็บเวลาแล้ว